คนที่ต้องใช้เวลานานกว่าเพื่อนคือเฉียงและบูมแบ่งเวลาให้เขา มืออย่างนี้หรืออย่างนี้ ในทีมของเรา มันมีคนลำใหญ่เยอะ ลาดเลยนะ แล้วรู้สึกว่าต้องใช้เวลานานกว่าเพื่อน ก็เลยทำให้ถ่าย10 รอบ ก็ใช้ไม่ได้10 รอบ จะเล่นกับดอกไม้เปล่าแล้วจะสั่นน้ำอะไรมาปะ เลิกสงสัยได้แล้วเฉียงสงสัยจนหมดเวลา เหลือกี่นาทีครับ เวลามันน้อยมาก แล้วเราก็รีบถ่าย ผมพังไหมพี่เฟิร์สเข้ามาแก้ดิเข้ามาแก้ บ้านเดี๋ยวจะไม่มีเวลาแล้ว ขอเร็วๆ บูมอยากให้เฉียงเข้ามาดูว่ามืออาชีพแบบชิปปี้เขาทำกันยังไง